วันนี้ผมจะมาปิดท้ายชุดวิดีโอด้วยการสอนการเรนเดอร์นะครับการเรนเดอร์งานชิ้นนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมจะค่อยๆลองใช้สัก2-3วิธีในการเรนเดอร์ซีนออกมาให้ดูสวยนะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้งานต่อได้จริงนะครับวิธีแรกที่เขานิยมกันเลยก็คือการเรนเดอร์สินค้าเป็นโปรดักต์ตัวเดียวนะครับผมผมจะเพิ่มคอลเลกชันใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Render นะครับเวลาผมเอาพวกพร็อพหรือว่าไฟล์กล้องต่างๆผมจะเอามาวางไว้ในตัวคอลเลกชันนี้ทั้งหมดนะครับก็จะเริ่มจากการเอาเพลงขึ้นมานะครับแล้วก็หมุนในแกน x แล้วก็ขยายนะครับจากนั้นก็เลื่อนนะครับให้เป็นฉากหลังอันนี้เราจะแล้วก็สเกลไปนะครับเราจะเรนเดอร์ตัวสินค้าแบบลอยนะครับโดยมีฉากหลังที่เราจะยิงไฟเข้าไปนะครับตัวนี้ผมจะใช้ไฟ HDRI มาประกอบฉากด้วยเพื่อให้แสงเนี่ยมันกระจายเท่าๆกันตามมันจะแล้วแต่ตาม HDRI นะครับเราจะให้แสงที่แตกต่างกันก็ต้องลองโหลดมาใช้ดูนะครับ HDRI ฟรีก็มีจาก Polygon Haven ก็ใช้ได้นะครับค่อยๆลองใช้กันดูเมื่ออันนี้ผมแสงของตัวนี้จะยิงเข้ามาจากทางด้านข้างนะครับสองข้างตรงด้านตรงกลางเนี่ยแสงมันจะดรอปลงนิดหนึ่งตัวฉากนะครับผมก็สร้าง Material ตัวใหม่ตั้งชื่อเป็น Backdrop นะครับตัว Backdrop เราเปลี่ยนสีได้เลยนะครับเวลาเลือกใช้สีก็พยายามตัดคอนทราสต์กันอาจจะเป็นซอฟต์คอนทราสต์ก็ได้นะครับให้ดูจากวงล้อสีนะครับถ้าใครเรียนทฤษฎีสีมาก็น่าจะเข้าใจนะครับว่ามันจะมีคอนทราสต์แบบไหนบ้างนะครับอันนี้ผมจะไม่ทำคอนทราสต์ไปตรงกันข้ามเลยนะครับก็จะออกเป็นสีเขียวนิดนึงประมาณนี้เพราะมันจะอยู่ใกล้ๆกันอันนี้นะครับเป็นสีใกล้เคียงกันนะครับก็จะไม่ตัดกันมากเสร็จแล้วผมก็จะเพิ่มไฟดวงหนึ่งขึ้นมานะครับเป็น point นะครับแล้วก็ลากไปด้านหลังจะเห็นได้ว่ามันมีแสงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเราจะทำเป็นไฮไลท์นะครับคล้ายๆกับว่าตัวฉากหลังเนี่ยมันมีแกรเดียนนะครับจากตรงกลางก็จะขาวเลยผมก็ลองตั้ง power นะครับเป็น1,000นะครับตัวรัศมีก็ลองตั้งถ้ายิ่งเยอะนะครับแสงก็จะยิ่งซอฟต์ลงนะครับถ้าศูนย์เลยแสงตรงกลางเนี่ยมันก็จะเข้มนะครับเสร็จแล้วถ้าเรายังไม่พอใจว่าตรงข้างหน้าเนี่ยแสงมันน้อยไปเราก็สามารถเพิ่ม Area Light ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็หมุนนะครับยิงมันเข้ามาทางด้านหน้านะครับเราปรับ Pivot Point นะครับเป็น 3D Cursor แล้วก็ยิงด้านข้างแบบนี้แล้วเราก็ปรับค่าแสงนะครับค่อยๆปรับนะครับ
เรื่องการจัดแสงผมเคยสอนไปแล้วนะครับใช้วิธีง่ายๆคือ three point lighting นะครับก็มีแค่แสงเป็น key light นะครับเป็น fill light แล้วก็อาจจะเป็น backlight นะครับเราต้องค่อยๆลองปรับไปเรื่อยๆให้ดูว่าค่าแสงไหนเนี่ยโอเคที่สุดแล้วเราก็ย้อนกลับมานะครับตัว material ที่เราใส่ไปก่อนหน้านี้นะครับเป็น label ตัวนี้ตัว label เราสามารถปรับค่าสีได้นะครับเหมือน Photoshop เลยนะครับเพียงแค่เพิ่มโหนดเข้าไปนะครับโหนดตัวนี้เราสามารถปรับให้เข้มขึ้นได้ถ้าเราไม่พอใจนะครับหรือแม้กระทั่งเรายังสามารถเปลี่ยนสีมันได้นะครับ เหมือนกับตัวแบบเดียวกันเลยเป็น Hue Saturation Value เนี่ยก็เหมือนใน Photoshop เลยเราสามารถเพิ่มมาได้อันนี้สำหรับคนที่ไม่ต้องการไปปรับใน Photoshop เพิ่มนะครับเราสามารถปรับจากตรงนี้ได้แล้วเราก็ลองปรับค่าสีพื้นหลังดูอีกสักเล็กน้อยนะครับ โอเคเมื่อได้เสร็จแล้วเราก็เพิ่มกล้องตัวกล้องนะครับเราเพิ่มมาแล้วถ้าอยากจะให้กล้องมาที่หน้าวิวพอร์ตนะครับแล้วก็แค่เสิร์ชนะครับ Camera นะครับ Align Active Camera to View นะครับตัวนี้กล้องมันจะปรับมาให้ตามวิวแล้วเวลาเราอยากจะยิงเป็นช็อตหน้าตรงนะครับให้ปรับเป็น ออโต้กราฟิกนะครับเราก็จะได้ช็อตหน้าตรงแล้วก็เอา End Panel ขึ้นมานะครับปรับตำแหน่งให้อยู่กึ่งกลางนะครับอันนี้คือช็อตง่ายๆนะครับเป็นสินค้า Product ตัวเดียวนะครับก็จะมีแค่นี้แล้วเราก็ปรับตั้งค่านะครับตัว Format เราอยากจะได้ขนาดเท่าไหร่เป็นนามสกุลไฟล์อะไรนะครับเราก็ปรับได้เลยนะครับแล้วก็กด Render ภาพออกมานะครับต่อกันด้วยการเรนเดอร์ภาพที่2นะครับอันนี้ผมจะนำคอนเซปต์การจัดเรียงนะครับเป็นกริดนะครับเยอะๆซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเราอาจจะต้องใช้ Instant นะครับในการ Copy นะครับตัวกระป๋องตัวนี้ออกมาให้ออกมาตามpoint ที่เราวางไว้แต่ในปัจจุบันมันโปรแกรม Blender มี Geometry Nodes มาให้แล้วเราจะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับผมจะลองทำให้ดูแบบง่ายๆนะครับด้วยการเพิ่ม Collection Render ขึ้นมาอันหนึ่งผมจะปิดตัวนี้ไปนะครับแล้วก็เพิ่ม Mesh นะครับเป็น Plane ตัวนี้เราสามารถเพิ่มเป็นอะไรก็ได้นะครับ Geometry Node จะไม่ได้สนใจตัว Geometry หลักเพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้นะครับเราก็เข้ามาที่แท็บ Geometry Nodes นะครับกด New พอกด New เสร็จผมลบอันนี้ออกไปจาก Geometry ตัวนี้ตัว Plane หายไปแล้วนะครับผมเปลี่ยนชื่อนะครับแล้วก็ผมจะเพิ่มกริดขึ้นมานะครับไซส์ผมตั้ง6คูณ6นะครับVDC ในแกน y 12อันนี้ก็6นะครับเสร็จเราต่อขึ้นมานะครับเปิด wireframe เราก็จะได้กริดตามที่ตั้งเอาไว้นะครับเซตคอนเซปต์
ของ Geometry Nodes นะครับที่เขาใช้กันบ่อยๆก็คือการ Instance on Points นะครับหมายความว่าเราจะนำกระป๋องเนี่ยมาวางไว้ตามจุด Instance ตาม point นะครับที่เรากำหนดจะเป็น point ของตัว vertice เป็น edge หรือเป็น face นะครับแล้วแต่เราเลือกนะครับอันนี้ผมก็จะเพิ่มโหนดนะครับ Instance on Point เข้ามานะครับเสร็จแล้วผมก็จะลากนะครับ Collection ตัวนี้เข้ามาแล้วก็เราก็จะได้เป็น Collection Info เข้ามานะครับแล้วก็ลองเราก็จะได้เห็นไหมครับมันก็จะ Instant นะครับตามกริดที่เราวางเอาไว้นะครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะทำเป็น Instant ตรงเป็นเฟสหรือเป็นตรงไหนอันเนี้ยเราก็ต้องเพิ่มโหนดนะครับ Match to Points นะครับเราก็เลือกได้ว่าจะให้มันอยู่ตรงไหนนะครับโดยปกติถ้าผมเข้าใจไม่ผิดถ้าเป็นจาก Geometry เนี่ยมันจะเป็นตัว Vertice นะครับผมใช้ Vertice เป็นหลักก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่มเข้ามาเสร็จแล้วนะครับหลักการต่อไปนะครับผมจะทำให้ตัวกระป๋องเนี่ยนอนไปในแนวราบนะครับผมก็มาดูว่าต้องใช้โหนดตัวไหนนะครับผมจะเพิ่ม transform geometry เข้ามานะครับแล้วก็ duplicate เข้ามาอีกอันหนึ่งผมลองอย่างนี้ก่อนแล้วก็ scale นะครับ scale ตัวนี้ก็ต้องลองปรับนะครับเราสามารถลากนะครับแล้วก็ใส่ node value เข้ามาinput value นะครับเวลาเรา scale เนี่ยเราก็ใส่ไปได้เลยนะครับมันก็จะ scale 3 แกนให้อัตโนมัตินะครับส่วนตัวนี้ rotation นะครับผมก็จะใส่เป็นของกริดนะครับเป็น-90นะครับเพราะว่าผมจะเปลี่ยนในนี่นะครับจะเปลี่ยนมุมนะครับให้มันมาเรียงตามนี้เสร็จแล้วผมอยากจะปรับนะครับในแถวคู่นะครับให้ขึ้นหรือลงนะครับเราก็จะใช้โหนดนะครับ set position นะครับเราก็จะเพิ่ม set position เข้ามานะครับวางไว้ด้านหลัง instant on point เวลาเราจะขยับอันนี้เรามันขยับไปทั้งหมดเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำ selection หรือว่าเลือกในจุดที่เราอยากจะขยับนะครับเวลาในการเลือกจุดที่เราจะขยับเนี่ย Geometry Node จะมีเรื่อง match เป็นเรื่องคณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับวิธีการเลือกนะครับผมจะเลือกจาก index หมายถึงอะไรผมเปิดให้ดูนะครับเปิด viewer นะครับแล้วผมก็เพิ่ม node index เข้ามานะครับแล้วก็ต่อเข้ามาแล้วเราก็เพิ่มผมเพิ่มก่อนนะครับแป๊บนึงนะฮะต้องมาที่เปิดตัวนี้นะครับ attribute text นะครับอันนี้คือค่า index นะครับเวลาเราจะเลือกนะครับตัวค่า index ตัวนี้จะอยู่ในจุดของ vertice นะครับผมอยากจะเลือกตัวนี้ selection ในแถวคู่เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ทำการเลือกมันเลยขยับไปทั้งหมดเราต้องเลือกแค่นี้นะครับแถวคู่วิธีการทำผมก็เพิ่ม node index นะครับ
แล้วก็เพิ่ม match นะครับ node match node เข้ามา 2 อันปรับอันแรกเป็น floor modulo นะครับเชื่อม index เข้ากับอันแรกตัวนี้ผมก็จะปรับเป็นตัวนี้ต้องเป็น compare node นะครับ compare node เสิร์ชเข้ามาปรับเป็น equal นะครับก็คือเท่ากับที่เราอยากจะเลือกนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็ใส่ไป for modulo นะครับการเลือกนะครับตัวเนี้ยมันจะเป็นเป็นบูลีนนะครับบูลีนหมายความว่ามันจะมีแค่ค่า0กับ1เท่านั้น1ก็คือเลือก0ก็คือไม่เลือกนะครับเราก็ต่อเข้าไปตาม selection นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับนี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้โอเค1คือเลือก0คือไม่เลือกนะครับแล้วเรามาดูผมจะเลื่อนขึ้นในแกน y เห็นไหมครับนี่คือ1แล้วเราก็เลื่อนขึ้นมาแบบนี้นะครับเราสามารถลองปรับได้นะครับว่ามันจะเลือกตรงไหนบ้างนะครับจริงๆตรงนี้เนี่ยผมลืมปรับไปเพราะว่าเราทำงานกับ index ก็คือเป็นค่า integer นะครับเราต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็น integer นะครับเสร็จแล้วมันก็จะได้ค่าตัวนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราก็ปิด delete viewer ไปเราก็จะได้แล้วนะครับตัวนี้เป็นการขยับขึ้นมาในแกน y นะครับ0.6 ได้แล้วเราก็จะได้เป็นกริดแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ปรับกลับมานะครับที่ layout โอเคเสร็จสีมันเหมือนกันหมดเลยผมอยากจะให้สีเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับวิธีการง่ายๆเดี๋ยวผมขอเพิ่มตัวพื้นหลังขึ้นมาก่อนผมก็เพิ่มกล้องเข้ามานะครับเวลากล้องเนี่ยมันมีเรนเดอร์2 collection นะครับเราต้องกด active กล้องเสมอนะครับก่อนที่จะใช้คำสั่ง align active camera to view นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไปดึงเอากล้องตัวcollection render อันแรกเข้ามานะครับเสร็จวิธีการ render ตัวนี้ใช้เป็น auto graphic จะสวยกว่านะครับแล้วเราก็ปรับแล้วก็ซูมเข้าไปนะครับวิธีการปรับให้สีมันแรนดอมนะครับเราเข้ามาที่ตัวนี้จำได้ไหมครับเสร็จแล้วสิ่งที่ผมจะใช้เลยนะครับก็คืออันนี้นะครับ Object Info Node นะครับมันจะมี Socket นะครับ Random เราก็แค่เอา Random เนี่ยมาใส่ที่ Socket Huge นะครับขวดทุกขวดก็จะ Random สีแล้วนะครับซึ่งเราสามารถปรับค่ามันได้อีกนะครับว่าเราจะ
Random มันยังไงวิธีการปรับนะครับเราสามารถเซตได้เราก็ใช้ Node Color RAM นะครับผมลองเอามาวางไว้ข้างหน้าดูว่าใช้ได้ไหมนี่ Node Color RAM นะครับเราสามารถเล่นกับสีมันได้อันนี้ก็คือถ้ายิ่งมันจะมีค่า0กับ1เหมือนกันสีดำคือ0สีขาวคือ1เราสามารถเล่นได้นะครับแต่ถ้าอยากจะเล่นจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องใส่สีผมต้องอาจจะเพิ่มหลายๆสีเข้ามาในตัวแท็ก gradient เนี่ยมันก็จะ random สีจากตัวเนี้ยเข้ามาเพิ่มนะครับฉะนั้นเราใช้แค่นี้ไปก่อนนะครับโอเคเมื่อได้แล้วต่อมาผมอยากจะเพิ่มพื้นหลังนะครับพื้นหลังผมใช้เป็นอยากจะให้มันมีแสงขึ้นมาก็คือคล้ายๆกับว่าเราเปิดช่องฟีดขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่พวกตามโฆษณาเนี่ยมันก็จะมีแสงยิงขึ้นมาจากด้านล่างเราก็แค่เพิ่ม emission นะครับแค่นี้ครับง่ายๆเราลองเพิ่มดูว่าจะใช้ emission เนี่ยค่า strength เนี่ยเท่าไหร่แล้วก็อย่าลืมนะครับเรามีการใช้แสงจาก world ด้วยนะครับเราสามารถลองเปลี่ยนได้นะครับอารมณ์ภาพที่ได้ก็จะเปลี่ยนไปอย่าลืมนะครับมันมีผลเสมอนะครับอันนี้คือผมใช้แสงควบคู่กันไปถ้าเกิดเราไม่ใช้แสงจาก World นะครับผมตัดแสงไปก่อนแสงด้านล่างยิงขึ้นมามีแล้วคล้ายๆเป็นแบ็คไลท์นะครับผมก็แค่เพิ่ม Area Light ขึ้นมามาวางด้านบนนะครับใส่ค่าแสงไปตัวสเปรดเนี่ยมันจะแม็กซ์สุดน่าจะที่180องศานะครับถ้ายิ่งแคบนะครับแสงก็จะรวมมาอยู่ในจุดเดียวแสงหมายความว่าแสงมันก็จะแรงขึ้นนะครับเราสามารถปรับขนาดของตัว Area Light นะครับให้มันมีขนาดที่เล็กลงนะครับเพื่อที่จะให้ด้านข้างเนี่ยมันมีการเฟดออกไปเป็นมืดลงนะครับเราก็จะได้งานที่แบบนี้โอเคอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเราอาจจะต้องมาปรับแสงหรือว่าเราสามารถเพิ่มวอลลุ่มนะครับเข้าไปในงานเพื่อให้มันดูเหมือนมันมีควันหรือว่าเราจะใช้ซิมูเลชันนะครับในการจำลองควันขึ้นมามันก็จะดูเหมือนแบบเราเปิดออกมาจากตู้เย็นนะครับแล้วก็สามารถใช้ Geometry Node ในการเพิ่มพวกหยดน้ำได้นะครับให้มันเกาะอยู่ด้านบนนะครับการเรนเดอร์แบบสุดท้ายนะครับผมจะใช้ Geometry Node แต่ว่าเพิ่มความยากขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็วิธีการเช่นเดิมนะครับแล้วก็ปิดคอลเลกชันนี้ออกไปนะครับแล้วก็มาที่แถบ Geometry Node นะครับเพิ่มคอลเลกชันใหม่นะครับ
เพิ่มเป็นเพลงขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็กดตัว Geometry Node ตัวเก่า เดี๋ยวผมขอปรับชื่อก่อนละกันนะครับเป็นกริดโอเคตัวนี้ผมจะลอง Instant เป็นวงกลมขึ้นไปนะครับคล้ายๆกับว่ามันเป็นสไปรัลนะครับแต่ว่าไม่ใช่สไปรัลจริงๆผมจะอันดับแรกผมจะนำ Curve Circle ขึ้นมานะครับแล้วก็ต่อเข้ามานะครับเราก็จะได้เป็น Curve Circle Resolution ปรับสัก20ก่อนละกันนะครับแล้วก็ Instant on Point นะครับ Color Correction นี้เข้ามานะครับแล้วก็ลองปิดเข้าไปมันก็จะ Instant นะครับตามนี้ตาม Point ที่เราตั้งเอาไว้เสร็จแล้วเราก็สามารถปรับสเกลนะครับตัวสเกลตัวนี้เหมือนเดิมครับเราก็ปรับดูใช้เป็น Input Value นะครับเป็นค่าเดียวก็จะปรับได้หมดเลยนะครับต่อมานะครับผมอยากจะให้ตัวขวดนี้นะครับตัวกระป๋องมันหันออกด้านนอกนะครับวิธีการง่ายๆนะครับเราก็สามารถใช้ Align นะครับ Rotation to Vector นะครับแล้วเราก็ต่อเข้ากับ rotation นะครับแล้วก็เพิ่ม position node นะครับมันก็จะเลื่อนให้เพราะว่าตัว position นะครับมันจะตัว attribute เนี่ยเขาเรียกว่า attribute นะครับ attribute เนี่ยมันจะไม่มีค่าอะไรแต่ว่าเมื่อเราใส่เข้าไปนะครับมันจะอ่านค่าย้อนกลับไปนะครับมันจะเอาค่า position ของ curve circle นะครับมาคำนวณนะครับกับตัวนี้ให้มันมีการจัดเรียงตามนะครับตามค่านี้นะครับอันนี้ผมอธิบายไปอาจจะยังไม่เข้าใจสำหรับมือใหม่นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ Data นะครับ Geometry Node จะเป็นเรื่องของ Data ทั้งหมดถ้าเราอยากจะสมมุติเนี่ยถ้าผมจะโมเดลเนี่ยในปกติของ Blender เนี่ยผมอาจจะแค่เอามาวางแล้วก็ Copy ให้มันเป็นวงกลมง่ายๆใช้ Hard Ops ง่ายๆนี่เลยครับแต่ว่าถ้าเป็น Geometry Node เนี่ยมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นมันต้องมีหลักการคิดที่เป็นระบบเราต้องต่อโนดให้ถูกนะครับมันถึงจะให้ผลลัพธ์ที่เราต้องการได้นะครับอันนี้ผมก็ปรับ resolution นะครับให้ลงมาเราจะได้แบบนี้เสร็จแล้วผมอยากจะให้มันสแต็กขึ้นไปคือก๊อปตัว curve circle ตัว point เนี่ยขึ้นมาอีก3อันนะครับวิธีการก๊อปนะครับผมก็จะใช้ duplicate element นะครับเพิ่มเข้ามานะครับเป็น3อันนะครับแล้วก็ผมก็จะเพิ่ม set position node นะครับต่อด้วยเพิ่ม math node เข้ามานะครับผมจะใช้เป็น multiply นะครับแล้วก็ duplicate index เข้ามาตรงนี้เสร็จจากนั้นนะครับเราก็ต้องบอกว่าตัว set position เนี่ยอยากจะให้มันขึ้นมาในแกนไหนผมอยากจะให้ขึ้นมาในแกน z นะครับผมก็ใช้เป็น combine x y z นะครับต่อมาที่ z เราก็จะได้แบบนี้นะครับแต่เห็นไหมครับว่าตัวค่า rotation เนี่ยมันเพี้ยนไปนะครับผมอยากจะให้มันหมุนอย่างเงี้ยเหมือนกันทั้ง3อันเพราะอันเนี้ยมันเอาค่า position ของตัวเนี้ยมาคำนวณนะครับฉะนั้น
ผมต่อโหนดเพิ่มเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันเอาค่า position ใหม่นะครับมันจะอ่านค่าย้อนกลับมาตรงเนี้ยค่า position ใหม่มาคำนวณมันก็เลยเพี้ยนแล้วเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับผมก็ต้องเอาค่า position เดิมจาก curve circle ตรงนี้นะครับด้วยการใช้ capture นะครับ attribute นะครับเพิ่มเข้ามาตรงนี้เสร็จนะครับผมก็เอา position node เข้ามาตรงนี้แล้วก็ต่อตรงนี้นะครับมันก็จะอ่านย้อนกลับมาแค่ตรงนี้นะครับเป็น position ของ curve circle ดั้งเดิมแล้วเราก็แค่ต่ออันนี้เข้ามาเราก็จะได้นะครับเหมือนกันทั้ง3อันนะครับโอเคขั้นตอนต่อมาที่ผมจะทำเลยก็คือการสเกลมันนะครับสเกลจะไม่สเกลแบบเดิมผมจะตัดตัวนี้ออกไปก่อนเซตผมจะเพิ่ม Index เข้ามานะครับผมจะสเกลตาม Index หมายความว่า Curve Circle ตัวนี้เนี่ยมันจะมีค่า Index ถูกไหมครับที่ผมเคยทำให้ก่อนหน้านี้อาจจะมี Number ผมจะสเกลInstance เนี่ยตาม Index นะครับวิธีการนะครับผมก็จะเพิ่ม Index Node แล้วก็เพิ่ม Match Node เข้ามานะครับแล้วก็ต่อผมจะใช้เป็น Match Node 2 ตัวคือ add นะครับแล้วก็กรอบไออันนะครับแล้วก็ใช้เป็นปิงปองนะครับเสร็จแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเราตั้งค่าได้น้อยมากนะครับเราต้องเพิ่ม map range node เข้ามาอีกอันหนึ่งเพื่อให้เราสามารถ expand ค่าได้มากขึ้นนะครับจะลองเพิ่มเป็นสัก3แล้วก็ค่าตัวนี้ผมลองปรับนะครับตัว map range node นะครับถ้าเราติดค่าแคลมไว้มันจะแคลมแค่ max นะครับแค่น่าจะแค่1เท่านั้นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดถ้าเราติ๊กออกเนี่ยมันก็จะไปได้หมายถึงว่ามันจะทะลุ maximum ของมันได้นะครับตัวนี้ผมลองปรับผมปรับเข้ามาสักเล็กน้อยแบบนี้นะครับเล่นค่อยๆเล่นนะครับอันนี้มันก็จะเป็นการคล้ายๆแบบสเกลนะครับตามอินเด็กตัวนี้นะครับมันก็จะเริ่มจาก0อินเด็กจะเริ่มจาก0เสมอนะครับ0 1มันจะเอา0ค่า0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยมาบวกกับค่าใหม่นะครับมันก็จะกลายเป็นสเต็ปขึ้นมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเพิ่มเข้ามาอีกให้มันเยอะขึ้นนะครับเราก็จะได้เป็นแบบนี้แล้ว ตัวนี้เราสามารถทำเป็น motion graphic ง่ายๆได้นะครับผมเติมนี่นะครับ Match Node Add นี่นะครับผมก็ลากเข้ามาเพิ่ม Scene Time เข้ามานะครับหมายความว่ามันจะเคลื่อนไหวนะครับตาม Timeline นะครับเวลาเราเล่นนะครับตัว Timeline เนี่ยเราก็สามารถปรับให้มันช้าเร็วได้ด้วยการเพิ่ม Match Node เข้ามาตรงกลางนะครับแล้วก็เพิ่มเป็น Multiply ก็ได้นะครับแล้วก็ลดเข้ามานะครับมันก็จะเล่นแบบสเกลนะครับเราก็ย้อนกลับมานะครับที่ Layout เราก็ดูว่าปรับมาตรงนี้ก่อนโอเคตัวนี้
เรียบร้อยแล้วนะครับปรับมาที่ไทม์ไลน์นะครับลองเล่นในส่วนของตัวเนี้ยเราอาจจะมาปรับแก้โหนดกันอีกทีหันให้มันหันขึ้นมานะครับตัวเนี้ยมันอาจจะหันไม่ถูกสักเท่าไหร่นะครับแต่ผมปล่อยไปแบบนี้ก่อนแล้วกันผมก็เพิ่มนะครับเป็นพื้นเหมือนเดิมเราสามารถมาที่ Geometry Node แล้วลองเพิ่มเนี่ยเพิ่มได้นะครับแต่พวกเนี้ยเวลาเราเพิ่มค่านะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะมีเอฟเฟกต์ได้นะครับเราต้องค่อยๆดูไปเพราะ Geometry Node เนี่ยเวลาเราปรับณจุดหนึ่งเนี่ยมันชอบมีปัญหากับจุดอื่นเสมอนะครับผมก็เพิ่มกล้องเหมือนเดิมมา Active นะครับเราสามารถปรับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้นะครับเวลาเอาไปลง Instagram หรือว่าอยากจะโฟกัสเข้ามาให้เหลือแค่เนี้ยเราก็ใช้แบบนี้ไปส่วนตัวพื้นเราก็ใช้เป็นแบ็กดรอปแบบนี้ก็ได้แล้วก็ค่อยเพิ่มแสงเข้ามานะครับโอเคอันเนี้ยเราก็จะได้เป็น เป็น motion กราฟิกแบบง่ายๆนะครับเอาไปตัดต่อเป็นฟุตเทจนะครับเอาไปรวมกับวิดีโอโฆษณาเลยเป็นสปอตโฆษณาอีกทีหนึ่งหรือว่าจะเอาไปทำต่อในโปรแกรมอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นวิธีง่ายๆในการใช้ Geometry Node กับงาน Motion Graphic แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเวลาเราเรนเดอร์นะครับควรเรนเดอร์เป็นไฟล์ภาพนะครับถ้าเราเรนเดอร์เป็นไฟล์วิดีโอเลยเนี่ยถ้าเกิดไฟดับหรือว่าเครื่องค้างโปรเซสที่เรนเดอร์ไปสมมติเรนเดอร์มันใช้เวลาเรนเดอร์10นาทีเนี่ยเราเรนเดอร์ไป5นาทีแล้วมันค้างเนี่ยมันจะเสียไปหมดแต่ถ้าเราเรนเดอร์โดยกำหนดจากเฟรมนะครับสมมุติผมเรนเดอร์ไปถึงเฟรมที่100แล้วอะโอเคไฟตกไฟดับผมกลับมาเรนเดอร์เป็นไฟล์ภาพเนี่ยผมก็เริ่มจากเฟรมที่101จนถึงจบได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นหลักการง่ายๆที่ใช้กันทั่วไปนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับโอเคสำหรับซีรีส์ตัวเนี้ยก็มีเพียงเท่านี้หวังว่าทุกคนน่าจะเอาไปปรับใช้กับงานของตัวเองกันได้ไม่มากก็น้อยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ